สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูหลักการทำงานของนกอินทรีบังคับวิทยุลำนี้นะครับว่าเขามีหลักการทำงานยังไงนะครับลำนี้เป็นเครื่องบินบังคับวิทยุแบบ2 Channel นะครับซึ่งจะใช้การทำงานแค่2ช่องเท่านั้นนะครับช่องที่1หรือว่า Channel แรกเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของแอรอนนะครับซึ่งเซอร์โวแอรอนตัวนี้นะครับเราจะใช้ควบคุมการเลี้ยวของมอเตอร์โดยตรงเลยนะครับอีกช่องหนึ่งหรือว่าอีก Channel หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมอเตอร์นะครับส่วนหลักการทำงานนะครับก็จะใช้การเร่งเครื่องเบาเครื่องในการอัพดาวหรือว่าในการขึ้นลงนะครับพอเร่งเครื่องขึ้นไปนะครับเจ้านกอินทรีบังคับวิทยุลำนี้เนี่ยก็จะบินขึ้นไปนะครับพอเราเบาเครื่องนะครับเครื่องบินก็จะค่อยๆล่อนลงมานะครับส่วนการเลี้ยวนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าใช้เซอร์โวเลี้ยวที่มอเตอร์โดยตรงเลยเดี๋ยวมาดูการบินแล้วกันนะครับว่าเขาบินกันยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ